กฎหมายคือระเบียบแบบแผนข้อบังคับกติกาหรือแนวทางปฏิบัติที่บังคับใช้กับสมาชิกในสังคมเพื่อควบคุมความประพฤติการกระทำต่างๆให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันและลดปัญหาที่อาจเกิดขึ้นจากการอยู่ร่วมกันเป็นสังคมใหญ่ดังนั้นกฎหมายจึงเป็นเครื่องมือที่สำคัญมากของกลุ่มคนเมืองรัฐหรือประเทศต่างๆแต่ถึงอย่างนั้นบางช่วงในหน้าประวัติศาสตร์ผู้ที่ทำหน้าที่ออกกฎหมายก็บัญญัติข้อกฎหมายแปลกๆให้ประชาชนปฏิบัติตามซึ่งจะมีกฎข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนั้นติดตามได้ใน9กฎหมายแปลกประหลาดในประวัติศาสตร์กันครับ 1. กฎหมายกรีกโบราณกับบทลงโทษประหารชีวิตเท่านั้นดราโคผู้บัญญัติกฎหมายคนแรกของกรีซในศตวรรษที่ 7 ก่อนคริสตกาลโดยก่อนที่ดราโคจะตรากฎหมายออกมากฎหมายของกรีซจะถูกตัดสินด้วยการลงโทษผู้กระทำผิดหรือคนในครอบครัวและเป็นกฎหมายปากเปล่าที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจากคำบอกเล่าดราโคจึงกลายเป็นชายคนแรกที่ประมวลกฎหมายอาญาเป็นลายลักษณ์อักษรออกมาซึ่งเขาได้กำหนดโทษสำหรับความผิดเกือบทุกอย่างไว้เพียงสถานเดียวคือความตายเท่านั้นกล่าวคือภายใต้ประมวลกฎหมายใหม่ของดราโคผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะด้วยข้อหาใดก็ตามจะถูกประหารชีวิตทั้งหมดตั้งแต่การฆาตกรรมไปจนถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการขโมยกะหล่ำปลีเมื่อถามถึงเหตุผลว่าทำไมเขาถึงออกกฎหมายเช่นนี้คำตอบก็คือดราโคนั้นมีความคิดว่าผู้กระทำความผิดไม่ว่าเรื่องเล็กหรือใหญ่ล้วนสมควรตายและเขาไม่คิดว่าจะมีการลงโทษที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้สำหรับคนที่ชั่วร้ายกว่านี้แต่ภายหลังเมื่อโซลอนผู้สืบทอดตำแหน่งของดราโคขึ้นสู่อำนาจเขาได้ละทิ้งกฎของดราโคทั้งหมดยกเว้นเพียงกฎข้อเดียวนั่นคือการสงวนโทษประหารชีวิตไว้สำหรับฆาตกรเท่านั้นแม้กฎหมายของดราโคจะถูกละทิ้งไปแล้วแต่ชื่อของเขาก็ยังถูกกล่าวถึงในทุกยุคทุกสมัยโดยใช้เป็นชื่อเรียกบทลงโทษที่ไม่เหมาะสมกับอาชญากรรมที่กระทำอย่างร้ายแรงซึ่งเรียกกันว่าดราโคเนียนลอหมายถึงกฎหมายดราโคหรือกฎหมายโหดนั่นเอง 2. การสวมชุดเกราะในรัฐสภาถือเป็นเรื่องต้องห้ามสหราชอาณาจักรนับเป็นหนึ่งประเทศที่มีการตรากฎหมายแปลกๆมาบังคับใช้กับพลเมืองมาโดยตลอดเช่นการปอกไข่ต้มให้เปลือกมีปลายแหลมถือเป็นเรื่องผิดกฎหมายหรือข้อกำหนดให้เก็บคันธนูไว้ในบ้านและให้ฝึกยิงธนูสัปดาห์ละ2 ชั่วโมงเท่านั้นหลายข้อนั้นถูกยกเลิกไปนานแล้วแต่บางข้อยังคงหลงเหลืออยู่ในหนังสือกฎหมายซึ่งหนึ่งในนั้นคือการสวมชุดเกราะในรัฐสภาถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายย้อนกลับไปในปี 1313 กฎหมายนี้ถูกนำมาใช้โดยพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 2เนื่องจากมีการก่อกบฏขึ้นมาหลายครั้งในรัชสมัยของพระองค์ส่งผลให้การครองราชย์เป็นไปอย่างไม่สงบสุขเต็มไปด้วยความหวาดวิตกจึงตรากฎหมายนี้ออกมาเพื่อข่มขู่และป้องกันไม่ให้ขุนนางผู้มีอำนาจที่เข้าร่วมประชุมสภาสวมชุดเกราะเต็มยศและแม้ว่าจะห้ามไม่ให้สวมชุดเกราะแล้วแต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้ช่วยป้องกันให้พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 2ถูกปฏิวัติรัฐประหารโค่นล้มอำนาจและต้องตายอย่างทุกข์ทรมานภายในปราสาทเบิร์กลีย์ในปี 1327 3. แม้แต่ความตายก็ยังผิดกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายนี้ดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากลำบากสักหน่อยแต่ก็มีหลายประเทศในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมาที่บัญญัติให้การเสียชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายกรณีแรกเกิดขึ้นบนเกาะเดลอสสมัยกรีกโบราณในศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลซึ่งเกาะนี้เป็นเกาะศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวกรีกเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากจนกำหนดให้ทุกสถานที่บนเกาะจำเป็นต้องได้รับการชำระล้างเพื่อให้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมและคู่ควรสำหรับการสักการะเทพเจ้าด้วยเหตุนี้ศพที่ฝังอยู่ในหลุมฝังศพบริเวณวิหารหลักของเกาะจึงถูกขุดขึ้นมาและนำออกไปจากเกาะโดยในระยะแรกขุดขึ้นมาเฉพาะศพที่เพิ่งถูกฝังในช่วงศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาลแต่ต่อมานักพยากรณ์แห่งเดลฟีมองว่ายังไม่เพียงพอจึงนำศพทุกศพที่อยู่บนเกาะแห่งนี้ออกไปจากพื้นที่นอกจากนี้ยังมีการออกกฎหมายที่ระบุว่าการตายและการคลอดบุตรเป็นสิ่งที่ผิดไม่ควรเกิดขึ้นที่เกาะเดลอสเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และบริสุทธิ์ของเกาะนั่นเอง 4. ภาษีเคราจักรพรรดิปีเตอร์ที่ 1แห่งรัสเซียหรือปีเตอร์มหาราชอดีตจักรพรรดิแห่งรัสเซียทั้งปวงเป็นผู้ที่มีความชื่นชอบวัฒนธรรมของยุโรปตะวันตกเป็นพิเศษด้วยเหตุนี้เขาจึงนำการแต่งกายศิลปะปรัชญา
และสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกเข้ามาในราชสำนักรัสเซียที่โดดเด่นที่สุดนั้นก็คือการตั้งชื่อเมืองตามพระนามของพระองค์อย่างนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอีกสิ่งหนึ่งที่ปีเตอร์มหาราชสังเกตเห็นเมื่อครั้งไปเยือนตะวันตกก็คือการไว้เคราไม่ได้รับความนิยมมากนักซึ่งตรงกันข้ามกับรัสเซียที่ผู้คนนิยมไว้หนวดเคราเป็นจำนวนมากตั้งแต่ชาวนาไปจนถึงสมาชิกอาวุโสในราชสำนักเนื่องจากมีความเชื่อที่ว่าการไว้เครานั้นเป็นการนำพามนุษย์เข้าไปใกล้พระเจ้ามากยิ่งขึ้นผู้ชายรัสเซียส่วนใหญ่จึงนิยมไว้เคราแต่ปีเตอร์มหาราชไม่ต้องการสิ่งนี้จึงกำหนดให้มีการเก็บภาษีเคราทำให้การไว้เครานั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมายสำหรับคนส่วนใหญ่โดยผู้ที่สามารถจ่ายภาษีเคราจะได้รับเหรียญโทเค็นพิเศษที่เปรียบเสมือนการอนุญาตให้ไว้เคราได้ส่วนผู้ที่จ่ายภาษีไม่ไหวหรือไม่มีเหรียญโทเค็นพิเศษนี้หากฝืนไว้เคราก็อาจจะถูกตำรวจจับและบังคับให้โกนเคราทิ้งในที่สาธารณะด้วยเหตุนี้การไว้เคราจึงไม่เป็นที่โปรดปรานในรัสเซียไปโดยปริยาย 5. การต่อต้านมินซ์พายและเทศกาลคริสต์มาสมินซ์พายเป็นพายรสหวานจากสหราชอาณาจักรโดยไส้นั้นทำมาจากผลไม้แห้งผสมกับเครื่องเทศที่เรียกว่ามินซ์มีทซึ่งในอดีตจะมีเนื้อสัตว์ผสมอยู่ด้วยแต่ปัจจุบันนั้นไม่มีแล้วด้วยเหตุที่พายชนิดนี้นิยมรับประทานกันในช่วงเทศกาลคริสต์มาสส่งผลให้ครั้งหนึ่งในสหราชอาณาจักรมินซ์พายเคยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายมาก่อนในปี 1644 เป็นห่วงเวลาที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาสกลายเป็นสิ่งต้องห้ามเพราะเนื่องจากวันคริสต์มาสนั้นตรงกับวันถือศีลอดและต่อมาในปี 1649 เมื่อโอลิเวอร์ ครอมเวลหรือผู้ปกครองอังกฤษสกอตแลนด์และไอร์แลนด์ซึ่งขึ้นสู่อำนาจหลังจากการล้มล้างพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 1 ก็ได้พยายามที่จะห้ามการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสซึ่งก็รวมไปถึงการรับประทานมินซ์พายด้วยนอกจากนี้ในปี 1656 ยังเคยมีความพยายามเสนอให้การเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสและการรับประทานมินซ์พายนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายมีความผิดทางอาญาแต่โชคดีที่ข้อเสนอนี้ไม่เคยผ่านออกมาเป็นกฎหมายและความพยายามต่อต้านคริสต์มาสได้สิ้นสุดลงเมื่อพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 2 คืนสู่ราชบัลลังก์อังกฤษในปี 1660 ตั้งแต่นั้นมามินซ์พายก็ไม่ถูกกีดกันทางกฎหมายอีก 6. กฎหมายว่าด้วยการจับปลาหลวงทราบหรือไม่ครับว่าในสหราชอาณาจักรพระมหากษัตริย์ทรงเป็นเจ้าของวาฬโลมาและปลาสเตอร์เจียนทุกตัวที่จับได้ในอาณาเขต3 ไมล์จากชายฝั่งอังกฤษและในสกอตแลนด์จะทรงเป็นเจ้าของวาฬทุกตัวที่มีความยาวมากกว่า25 ฟุตหรือประมาณ 7.62 เมตรโดยสิทธิของพระมหากษัตริย์ข้อนี้เกิดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยของพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 2และยังคงอยู่ในหนังสือกฎหมายจนถึงทุกวันนี้นำมาซึ่งคำถามที่ว่าจะทำอย่างไรถ้าต้องการจับปลาเหล่านี้ในน่านน้ำอังกฤษกฎหมายระบุไว้ว่าเมื่อจับปลามาได้ต้องถวายให้พระมหากษัตริย์ก่อนผ่านเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่า receiver of the wreck โดยไปติดต่อที่พระราชวังบักกิงแฮมและแจ้งว่าจับปลาหลวงได้และรอคำแนะนำซึ่งโดยปกติแล้วมักจะได้รับอนุญาตให้จัดการกับปลานั้นได้ตามที่เห็นสมควร 7. หญิงตั้งครรภ์สามารถปล่อยปัสสาวะในหมวกของตำรวจได้อีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับกฎหมายแปลกๆในหนังสือกฎหมายของสหราชอาณาจักรคือหญิงตั้งครรภ์สามารถผ่อนคลายตัวเองได้ทุกที่ที่เธอชื่นชอบและสะดวกใจแม้กระทั่งในหมวกของตำรวจแต่โชคดีที่ในทางปฏิบัติจริงสตรีมีครรภ์ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกับคนอื่นๆนั่นคือพวกเธอไม่สามารถไปปัสสาวะในทุกที่ที่ต้องการได้แม้ความเชื่อเกี่ยวกับพฤติกรรมของหญิงตั้งครรภ์จะเป็นเรื่องไร้สาระแต่ก็ยังมีกฎหมายแปลกประหลาดอื่นอีกมากมายที่ยังคงอยู่ในหนังสือกฎหมายของสหราชอาณาจักรที่ถือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นการเดินไปตามทางเท้าด้วยไม้กระดานการยิงปืนใหญ่ในระยะ300 หลาจากบ้านของใครบางคนการเมาและขี่ม้ารวมไปถึงการจับปลาแซลมอนในสถานการณ์ที่น่าสงสัยเป็นต้น 8. ฟุตบอลเคยเป็นกีฬาต้องห้ามแม้ฟุตบอลจะเป็นเกมกีฬาโบราณประจำชาติและได้รับความนิยมมากแต่ก็เคยถูกห้ามในสหราชอาณาจักรมาหลายครั้งเช่นเดียวกับในสกอตแลนด์และฝรั่งเศสการสั่งห้ามอย่างเป็นทางการครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นในปี 1314 เมื่อพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 3 สั่งห้ามการแข่งขันกีฬาภายในกำแพงเมืองลอนดอนหลังจากได้รับคำร้องเรียนจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้าว่ากีฬาดังกล่าวก่อให้เกิดความปั่นป่วนและรบกวนการค้าขายเป็นอย่างมาก
ต่อมาพระมหากษัตริย์หลายพระองค์รวมถึงพระเจ้าริชาร์ดที่ 2และพระเจ้าเฮนรี่ที่ 4ก็ออกคำสั่งห้ามเล่นฟุตบอลด้วยเช่นกันเนื่องจากไปรบกวนการฝึกยิงธนูซึ่งข้อห้ามนี้บังคับใช้ต่อเนื่องยาวนานหลายร้อยปีแม้แต่ในรัชสมัยของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8ที่ทรงสั่งตัดรองเท้าฟุตบอลคู่แรกๆในประวัติศาสตร์ก็ยังอยู่ในยุคที่ห้ามไม่ให้มีการเล่นฟุตบอลเช่นเดียวกับในสกอตแลนด์ในปี 1424 ในรัชสมัยพระเจ้าเจมส์ที่ 1 แห่งสกอตแลนด์ถ้าผู้ใดฝ่าฝืนเล่นฟุตบอลจะต้องโทษปรับเป็นเงิน 4 เพนนีนอกจากนี้ในฝรั่งเศสก็มีการสั่งห้ามเล่นลาซูเล่กีฬาพื้นบ้านชนิดหนึ่งที่คล้ายกับการเล่นฟุตบอลในปี 1319 และในปี 1369 9. ดื่มได้แต่ห้ามเมาในผับครั้งหนึ่งในสหราชอาณาจักรได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติตำรวจนครบาลปี 1839 ที่กำหนดไว้ว่าถ้าเจ้าของร้านเหล้าหรือผับยินยอมให้มีการเมาสุราหรือทำให้เกิดประพฤติไม่เป็นระเบียบในสถานที่ของตนจะถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนอกจากนี้ยังมีพระราชบัญญัติว่าด้วยการออกใบอนุญาตในปี 1872 ที่ระบุไว้ว่าทุกคนที่พบว่ามีอาการมึนเมาณสถานที่ที่ได้รับใบอนุญาตใดๆจะต้องถูกทำโทษต่อมาในปี 2003 รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีโทนี่แบร์ได้ประกาศว่าผู้ใดที่ขายสุราแก่ผู้มึนเมาในสถานที่ที่ได้รับอนุญาตถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายเพื่อให้บรรดาร้านขายสุราหรือผับบาร์ต่างๆมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากความมึนเมาของเหล่าลูกค้าของตนนั่นเอง